แล้วครับต้องเป็นเหยื่อครับต้องเป็นเหยื่อที่มีแอคชั่นต่างกันปลาที่นี่แหละครับนี่ครับตัวมันเล็กครับต้องเป็นเหยื่อครับยังตามอยู่ตัวนี้